สวัสดีค่ะแม่มี่จากเพจ Patchwork Quilt by แม่มี่ค่ะหรือ Cats and Quilts นะคะ www.facebook.com/ นะคะ CAT เติม SN แล้วก็ QUILTS นะคะ Cats and Quilts แล้วก็วันนี้มีผู้ช่วยนะคะเด็กหญิงเม่นะคะก็มาอยู่เป็นเพื่อนแม่มี่ด้วยนะคะวันนี้เราจะมาทำอีกบล็อกหนึ่งนะคะอีกวิธีการหนึ่งนะคะในการทำบล็อกหน้าต่างโบสถ์นะคะหรือ Cathedral Window นะคะก็ไม่เคยทำไปแล้ว2 ตอนอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะก็อันนี้หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็อันนี้ก็จะยากหน่อยในการที่เราจะทำ Fussy Cut ด้วยนะคะก็คืออันนี้ไม่ทำก็คือเลือกที่จะให้ลายตรงกลางมันเป็นลายสวยๆแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครคิดว่ามันจะยุ่งยากเกินไปก็จะใช้วิธีใช้เป็นผ้าพื้นธรรมดาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะใช้วิธีการเดียวกันหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าตอนที่เราตอกกับตอนที่เราตัดจะต้องระวังนิดนึงก็ไปดูวิธีทำค่ะว่าทำยังไงนะคะวิธีทำนะคะก็เริ่มจากผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอันนี้เป็นขนาด3 นิ้ว3 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะ2 ชิ้นนะคะแล้วก็ผ้าสีที่เราจะมาทำชิ้นตรงกลางเนี่ยนะคะอันนี้ขนาด2 นิ้วกับ1 กระเบียดนะคะยาวด้านนี้4 นิ้วนะคะ2 นิ้ว1 กระเบียดก็คือ2 นิ้วกับอีก0.25 นิ้วนะคะ2.25นะคะแล้วเราก็พับนะคะเอาด้านผิดชนกันนะคะหันด้านที่เป็นสันทบนะคะหาตัวเรานะคะแล้วก็ด้านปลายที่ชนกันไปไว้มุมนะคะวางไว้มุมแบบนี้นะคะมุมของผ้าชิ้นนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งนะคะจัตุรัสเหมือนกันมาประกบคราวนี้เอาด้านถูกคว่ำลงนะคะก็จะประกบกับอย่างนี้เราก็เย็บด้านนี้ด้วยตะเข็บนะคะจะ4 นิ้วเหมือนเดิมนะคะก็คือ4 นิ้วห่างจากขอบนะคะใครไม่ถนัดก็ใช้เข็มหมุดช่วยนะคะนี้เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ได้หน้าตาประหลาดแบบนี้นะคะเราก็เอาไปรีดนะคะล้มตะเข็บไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะพับให้สันด้านนี้ค่ะมันมาอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ฝังมุมให้มันคมๆสวยๆนะคะแนบไปแบบนี้นะคะแล้วก็รีดให้เรียบนะคะอันนี้ไม่มีรีดแล้วนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เราก็ทำ2 อันนะคะแล้วเราก็จะเอา2 อันนี้มาประกบกันทีนี้จุดประกบอันนี้ก็ที่ต้องระวังก็คือตรงหัวมุม2 ด้านนี่นะคะอันนี้ก็คงต้องใช้เข็มหมุดช่วยนะคะอันนี้แม่มิดบังคับล้มตะเข็บไปด้านนี้ดีกว่านะคะเนี่ยน่าจะรีดผิดจริงๆควรจะล้มตะเข็บไปคนละด้านนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะไม่เห็นรอยต่อตรงนี้หรอกค่ะเพราะว่าผ้าสีเหลืองมันบังอยู่แต่ว่ามันทำให้ตะเข็บไม่หนามากจนเกินไปนี่ต้องใช้เข็มหมุดช่วยอีกนะคะมุม2 ข้างนะคะก็คือให้2 อันนั้นพยายามจะให้มันชนกันสวยๆนะคะจะได้ไม่เกยกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นอีกทีตอนเย็บนะคะบางครั้งเย็บแล้วมันก็ตัวตีนผีกับตัวปีกจักรมันทำให้มันเลื่อนได้นะคะปันจักรนะคะก็ล็อกไว้ก่อนนะคะแบบนี้แล้วเราก็มาเย็บด้วยตะเข็บเศษ1/4 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ
มาดูกันว่ามันจะตรงไหมนะคะเนี่ยค่ะถ้ามันตรงมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้ามันเหลื่อมมันก็จะไม่เข้ามุมนะคะนี่ก็เหลื่อมนิดหน่อยแต่ก็โอเคยอมรับได้ เราก็เอาไปรีดก่อนนะคะเมื่อรีดเรียบร้อยเราก็จะต้องมาพับนะคะเอาด้านนี้ดีกว่าเสร็จแล้วพับแล้วเราก็สอยพับแบบนี้นะคะเข็มหมุดกัดไปให้ดูก่อนเราก็จะสอยขอบนี่นะคะตลอดแนวนี่นะคะแล้วก็ทำอย่างนี้ทั้ง4มุมนะคะก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าไม่อยากสอยนะคะก็จะใช้วิธีเย็บจักรก็ได้นะคะก็คือเย็บทับไปเลยอย่างอันนี้เป็นไม่ใช้เย็บจักรนะคะถ้าทำเองก็ใช้เลือกสีได้ให้มันกลืนกับตัวผ้านะคะอันนี้แม่มีตั้งใจจะได้มองเห็นนะคะว่าถ้ามันเย็บด้วยจักรจะเป็นแบบนี้นะคะก็คือทับลงไปเลยด้านบนนี้นะคะก็คือ4มุมอันนี้ก็คือแม่มีเย็บต่อกันเลยนะคะ4ด้านทีนี้อันนี้ค่ะที่เห็นนะคะมันก็จะต่างจากนี่เราใช้ผ้าเราก็ต่อเลยนะคะเป็นผ้าพื้นหรือผ้าลายแล้วแต่เราต่อเลยเราไม่สนใจลายแต่ว่าอันนี้ก็จะมายากขึ้นอีกนิดนึงก็คือไม่มีพยายามจะให้ลายตรงกลางเนี่ยมันคล้ายๆกับฟัซซี่คัทก็คือเลือกตัดทำให้ตรงกลางมันเป็นลายแล้วก็เหมือนกันจะเห็นว่ามุมเขียวมุมน้ำตาลเหมือนกันนะคะอันนี้ยังต่อไม่ดีเท่าไหร่นะจริงๆก็กระเถิบไปนิดนึงนี่วิธีทำถ้าสมมติเราจะใช้ผ้าที่เป็นผ้าลายแบบนี้ค่ะแล้วมาต่อให้ได้ลายสวยๆนะคะก็อันนี้เป็นตัวอย่างลายผ้าใช่ไหมคะแม่มีก็จะมาเลือกนะคะว่าจะเอาอันไหนมาต่อกันนะคะอันนี้แม่มีเลือกลายตรงนี้นะคะแม่มีก็วัดอันนี้ก็คือกึ่งกลางของตัวลายนี้ใช่ไหมคะ2ด้านนี้เหมือนกันแม่มีก็เลือกตัดนะคะอันนี้ก็4นิ้วอันนี้2นิ้วกับ1กระเบียนนะคะแล้วก็ใช้เส้นดินสอขีดไว้แล้วก็ตัดตามนี้นะคะก็ออกมาหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาไปทำวิธีเดียวกันเลยค่ะกับที่เราทำอันก่อนหน้านี้นะคะเพียงแต่ว่ารอยต่อที่เราจะต้องระวังเนี่ยเราต้องระวังทั้งรอยต่อตรงกลางแล้วก็รอยตรงมุมให้มันพอดีกันแล้วพยายามจะให้ตรงกลางมันตรงกันนะคะลายมันได้ชนกันสวยๆนะคะก็เป็นวิธีทำสำหรับการที่จะเลือกลายอะค่ะแบบไหนก็แล้วแต่ความพึงพอใจว่าจะเป็นลายดอกไม้หรือจะเป็นลายเส้นหรือลายอะไรก็ได้นะคะมันก็จะทำให้ชิ้นงานเราน่าสนใจมากขึ้นก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทีนี้เมื่อเราได้นี่ก็คือเป็น1บล็อกใช่ไหมคะแล้วนี้เราจะบล็อกมาต่อกันยังไงเพราะว่าถ้าเราเอามาต่อกันตรงนี้เราก็ต้องใส่ตัวชิ้นอันนี้เข้าไปด้วยเพื่อจะให้ลายมันต่อเนื่องกันนะคะโดยที่เราจะไม่ได้ต่อชิ้นตรงกลางนะคะอันนี้เราจะต่อด้านนี้นะคะก็ใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะก็คือพับชิ้นสีเหลืองนี่นะคะคราวนี้ก็หันมาด้านนี้นะคะแล้วก็เอาอันนี้มาทับนะคะต่อกันนะคะอันนี้มันหลายชิ้นนิดนึงนะคะต้องใช้เข็มหมุดช่วยหรือถ้าใครมีกาวที่ใช้ติดผ้าก็แต้มไว้เล็กๆก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้ก็ต่างประเทศก็นิยมใช้กาวเยอะเหมือนกันในการช่วยในการต่อผ้านะคะว่ามันทำให้แม่นยำขึ้นนะคะก็มันก็เอาชิ้นนี้มาต่อนะคะแล้วเราก็เย็บตามปกติด้วยตะเข็บเศษ1/4 นิ้วเหมือนกันนะคะอันนี้เดี๋ยวไม่มีให้ดูวิธีแก้ของให้มิเลยก็ได้นะคะก็คือถ้าสมมุติเราต่อกันแล้วเนี่ยด้านนี้กับด้านนี้มันล้มกันไปคนละทิศคนละทางแบบนี้นะคะอันนี้มันต้องล้มด้านนี้ถูกแล้วนะคะเพราะว่าอันหลังนี่ล้มมาอันนี้ไปด้านนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็ใช้กรรไกรคลิปเลยค่ะแต่ต้องกรรไกรคมหน่อยนะคะรู้สึกอันนี้ไม่คมคลิปที่มันใกล้กับตะเข็บที่สุดนะคะ
เสร็จแล้วเราก็จะไปรีดมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะก็คือมันล้มกันไปคนละทางแต่ว่าตะเข็บมันก็ยังเรียบอยู่โอเคนี่เราก็เย็บนะคะ1.4 นิ้วเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็ไปรีดนะคะนี่เมื่อรีดแล้วนะคะเราก็จะเย็บต่อๆกันไปจนเป็นผืนตามขนาดที่เราต้องการนะคะก็คือทุกมุมต่อด้านนี้นะคะเราก็จะต้องใส่ผ้าชิ้นเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยไปเย็บโค้งอีกทีนี้ตอนที่เย็บโค้งอะค่ะเราจะต่อให้เสร็จแล้วเย็บทีเดียวเลยก็ได้นะคะหรือต่อให้เสร็จนะคะรองด้วยใยบุนะคะรองด้วยผ้าชิ้นหลังแล้วเราค่อยพับก็ได้นะคะแล้วเราก็สอยเพื่ออะไรเพื่อเราก็เป็นการควิลนะคะหรือเป็นการยึดตรึงระหว่างชิ้นบนชิ้นล่างแล้วก็ชิ้นหลังไปด้วยเลยพร้อมกันทีเดียวก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะบางคนบอกไหนๆฉันสอยแล้วใช่ไหมคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาควิลทีหลังแล้วก็ต่อจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รองใหญ่แล้วก็เย็บแล้วก็ควิลทั้ง3ชิ้นติดกันตอนที่เราพับไปเลยก็ได้ค่ะก็ไปทำให้เป็นผืนมันก็จะออกหน้าตาออกมาเป็น cathedral window แบบนี้เหมือนกันด้วยนะคะไหนก็มีคำถามนะคะมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะหรือไปที่เพจของแม่มีนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ